สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel D Big Bike นะครับวันนี้ผมเตรียมรถไว้จอดกันแบบทุกมุมเลยนะครับมีด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหน้านะครับขาดด้านหลังอย่างเดียวเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้ผมพามาชมกันนะครับกับเจ้า3คันข้างหน้าจริงๆแอบมีบวก1อีกคันหนึ่งที่มันเป็นโฉมเก่าวันนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมกันในรายละเอียดว่ามันต่างอะไรกันยังไงและออปชันมันเป็นยังไงนะครับกับ BMW F800R หลายคนทราบกันดีนะครับว่า BMW มักจะแบ่งซีรีส์ของรุ่นรถนั้นๆตามรหัสของเครื่องยนต์ F800R รหัสหลักๆเลยมันคือ F800 นะครับซึ่งถามว่าตัว R เป็นซีรีส์ของตัว Naked Bike กับอีกตัวหนึ่งคือ F800 GS นะครับซึ่งพื้นฐานเครื่องยนต์อารมณ์คล้ายๆกันเพียงแต่เจ้านั่นจะเป็นอารมณ์แบบ Dual Purpose หรือว่า Touring Adventure มากกว่านะครับก็คนละสไตล์กันอยู่บนพื้นฐานเครื่องยนต์ที่ตัวเดียวกันนะครับนั่นคือรหัส F800 ก็วันนี้เรามาชมกันในตัว R แล้วกันเพราะว่าตัว GS เนี่ยผมเคยทำน่าจะประมาณช่วงเดือนที่แล้วแหละที่เคยทำไปนะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับแต่วันนี้เรามาชมกับรถที่ผมเตรียมไว้นะครับนั่นคือตระกูล R สิ่งแรกนะครับเรามาดูกับรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกมันก่อนแล้วกันมันก็คือ Naked Bike ค่ายหนึ่งแหละจริงๆถามว่าซีรีส์เซกเมนต์ที่เอาว่าเทียบเคียงกันในค่ายอื่นแล้วกันตลาดในเมืองไทยนะครับตัวนี้ก็คือมันจะอยู่เซกเมนต์เดียวกับในตระกูล Monster 795 796 หรือว่า 797 นะครับที่ว่าสเปคแรงม้าใกล้เคียงความจุกระบอกสูบรวมถึงออปชันเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันเรามาดูกันที่แรงม้าเนี่ยแรงม้าสูงสุดตัวนี้อยู่ที่90ตัวนะครับซึ่งจริงๆมันจะมีโฉมก่อนหน้านี้คือเป็นโฉมเก่าแรงม้าอาจจะน้อยกว่านั้นนิดนึงแต่ก็อยู่บนพื้นฐานของเครื่องยนต์ที่ตัวเดียวกันนะครับแต่เจ้านี้มีการปรับเปลี่ยนข้อมูล ECU เพื่อให้แรงม้ามันเยอะขึ้นแต่ก็นิดนึงไม่กี่ตัวนะครับไม่กี่ตัวเรามาดูที่สเปคชีทนะครับแรงม้าสูงสุดของเจ้าตัว F800R โฉมนี้นะครับหรือโฉมปัจจุบันแรงม้าสูงสุดอยู่ที่90แรงม้านะครับที่ 8,000 รอบถือว่าเป็นรถที่แรงม้าสูงสุดมาในรอบที่ไม่สูงมากนะครับก็อย่างที่ผมบอกค่อนข้างจะใกล้เคียงกันในตัว795 796เลยแต่เพียงแต่795 796 797จะแรงม้าตัวเลขอาจจะน้อยกว่านั้นนิดนึงแต่รอบแรงม้าสูงสุดก็มาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ยมาที่86นิวตันเมตรที่ 5,800 รอบซึ่งอยากบอกว่าตัวแรงบิดสูงสุดเนี่ยมาในรอบค่อนข้างจะต่ำซึ่งถ้าเรามาดูในตัวเลขนะครับของรอบที่แรงม้าสูงสุดมากับแรงบิดสูงสุดมาเนี่ยถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่นส่วนใหญ่เนี่ยสมมุติว่าในรถรุ่นนี้แรงม้าสูงสุดมาที่ 9,000 รอบในรถส่วนใหญ่แรงบิดสูงสุดมันจะมาต่ำกว่าแรงม้าสูงสุดนิดนึงอาจจะอยู่ประมาณ 8,000 กว่ารอบหรือว่า 7,000 ปลายๆโดยประมาณนะครับแต่ในตระกูล BMW F800R เนี่ยแรงม้าสูงสุดเอาว่าสายลากสุดเกียร์กับแรงบิดสูงสุดเนี่ยมาในรอบที่ค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรแรงม้า90ตัวมาที่ 8,000 รอบแรงบิด86นิวตันเมตรมาที่ 5,800 รอบนะครับซึ่ง 8,000 กับ 5,800 เนี่ยก็ถือว่าต่างกันพอสมควรในรอบแรงบิดที่ต่ำเนี่ยจังหวะแซงมันก็จะรู้สึกว่ามันมาไวกว่านะครับถ้าเกิดเทียบกับรถค่ายอื่นเพราะว่า 5,000 กว่ารอบเองซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยบางทีแรงม้าสูงสุดอย่างพวก4สูบเรียงเนี่ยแรงม้าสูงสุดรอบไป 11,000 แรงบิดมาช่วงประมาณ 9,800 หรือว่าประมาณหมื่นรอบนี่ก็คือรอบมันก็จะต่างกันนะสไตล์ของเครื่องยนต์ก็จะต่างกันต่อมาเรามาดูเรื่องของการออกแบบเครื่องยนต์นะครับหรือว่าไส้ในมันแล้วกันหลายคนทราบกันดีนะครับว่า F800R หรือตระกูล F800 ของ BMW เนี่ยเครื่องยนต์จะเป็น2สูบเรียง 800cc นะครับเหมือนกันทั้งตัว R ทั้งใน GS เลยซึ่งหลายคนคงมองว่ามันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะครับแต่สิ่งที่ F800R พิสดารกว่าเขาคือมันวางเข้าเหวี่ยงที่360องศาเอาว่ารถ2สูบเรียงในตลาดที่เราเห็นส่วนใหญ่มักจะวางเข้าเหวี่ยงที่180องศานะครับก็คือจะสลับกันซ้ายขวานะครับสูบหนึ่งขึ้นสุดอีกสูบหนึ่งจะลงสุดสลับกันอย่างนี้ในตระกูล F800 นะครับจะวางที่360องศาก็คือขึ้นสุดลงสุดพร้อมกันเพียงแต่จะทำงานสลับฝั่งจุดระเบิดกันนะครับซ้ายขวาแต่ลูกสูบก็คือขึ้นลงพร้อมกันสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างคือเรื่องของเสียงเลยบอกได้เลยว่าเรื่องของเสียงกับ performance เนี่ยจะไม่เหมือนในตระกูลที่วางเข้าเหวี่ยงที่180องศาหรืออีกตัวหนึ่งก็คือ270องศานะครับ270อย่าไปพูดเลยอันนั้นคล้ายกันในพวกตระกูล L Twin แต่ในเครื่องยนต์ F800 เนี่ย performance กับจังหวะและเสียงเนี่ยบอกได้เลยว่ามันมีความคล้ายกันในตัวเครื่องยนต์ Boxer ของ BM เหมือนกันแหละนั่นคือตระกูลรุ่นพี่อย่างตระกูล R1200 นะครับที่เป็น2สูบ Boxer สูบจะเป็นสูบนอนซ้ายขวาทำงานอย่างนี้นะครับซึ่งพอเอาสูบนอนเนี่ยมันรวมเป็นเสื้อเดี่ยวเสื้อรวมเดียวกันเนี่ยมันก็อยู่ที่360องศานะครับก็สลับฝั่งจุดระเบิดกันทำให้เนี่ยเอาว่าหลายคนเนี่ยลองสตาร์ทเสียงเครื่องฟังแบบเครื่องแรกนะครับเอาว่าหลับตาเนี่ยมันจะมีเสียงสตาร์ทและเสียงจังหวะของถ้อยเสียเนี่ยที่คล้ายเลยเพราะว่ามันจุดระเบิดองศาที่ใกล้เคียงกันในตระกูล R1200 Boxer รุ่นพี่เลยนะครับแล้วพอเราเร่งอยากบอกว่าใช่เลยเสียดายตอนนี้ไม่มี R1200 GS มาเทียบไม่ฟังนะครับแต่อยากบอกว่าสไตล์เนี่ย
มันแบบเดียวกันเลยเพียงแต่โอเคมันก็มีการรวมเรื่องของเสื้อสูบลงมาperformance ถามว่าต่างกันไหม performance การจุดระเบิดเหมือนกันคล้ายกันเพียงแต่โอเคคำว่า boxer อาจจะได้เปรียบกว่าตรงที่ว่าพอมันเป็นสูบนอนมันจะได้เรื่องจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่านึกภาพไหมครับนะเอา2สูบมารวมกันนะครับเลเยอร์ของเครื่องยนต์เนี่ยจะมีความสูงซึ่งต่างกับเครื่องยนต์ boxer นะครับที่มันเป็นสูบนอนทำงานซ้ายขวาเนี่ยเลเยอร์ของเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่สูงเหมือนพวก parallel twin ที่เป็น2สูบเรียงนะครับมันจะเป็นอารมณ์แบนแต่ไม่สูงนะครับซึ่งข้อดีของเครื่อง boxer ก็จะได้เรื่องจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่านะครับมันก็ดีกว่านิดนึงแต่โอเคถามว่า performance เนี่ยมันอารมณ์เดียวกันเลยจุดระเบิดองศาใกล้เคียงกันมากนะครับเสียงก็ใช่เลยระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับก็เป็นน้ำหล่อเย็นมีหม้อน้ำอยู่ด้านหน้านะครับมีแผงล้างเครื่องหม้อน้ำอยู่ด้านหน้าแต่สิ่งที่เจ้านี่มีความแปลกหรือว่าเหนือกว่าเขาหน่อยกับคำว่าหม้อน้ำธรรมดาหลายคนลองฟังคงนึกถึงว่าเอ๊ะมันเป็นทั้งหม้อน้ำมันมีทั้งออยล์คูลเลอร์เลยหรือเปล่าแต่มาดูจริงๆเนี่ยเห็นแผงล้างเครื่องแล้วล่ะใหญ่มาแต่บางคนบอกเอ้ามันมีออยล์คูลเลอร์ด้วยเหรอไม่เห็นแผงออยล์อยู่ด้านล่างเลยนะครับซึ่งเครื่องยนต์ F800 นะครับโอเคอาจจะไม่ได้เชิงมีแบบออยล์คูลเลอร์ที่ว่าเอาน้ำมันเครื่องเข้ามาปั่นเข้าไปในแผงรังผึ้งแล้วโกกให้ลมโกกแล้วทำให้เย็นแล้วซัดกลับเข้าไปในเครื่องนะครับแต่มันมีคำว่าตัวซิงค์ความร้อนมันมีซิงค์ความร้อนอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับเหนือกองน้ำมันเครื่องนะครับซึ่งในกล่องสี่เหลี่ยมๆนะครับหลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีบางทีเคยเห็นในรถยนต์ BMW นะครับใน4ล้อซึ่งหลักการหล่อเย็นของเจ้ากล่องนี้นะครับมันก็คือการเหมือนอารมณ์มีการส่งน้ำมันเครื่องนะครับเข้าไปในตัวกล่องนี้แล้วก็จะมีข้างในเนี่ยมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นน้ำหล่อเย็นเหมือนกันเข้าไประบายความร้อนสำหรับน้ำมันเครื่องอีกทีนึงมันก็คือทำงานหลักการคล้ายๆออยล์คูลเลอร์แหละเพียงแต่เจ้าตัวออยล์คูลเลอร์ที่มันมีแผงรังผึ้งออยล์เนี่ยใช้ลมในการโกกเพื่อให้น้ำมันเครื่องมันอุณหภูมิต่ำลงแต่เจ้านี่มันจะเป็นอารมณ์แบบส่งเข้ามาปุ๊บแล้วก็เอาน้ำหล่อเย็นเนี่ยเป็นการทำให้อุณหภูมิน้ำมันเครื่องมันลดลงนะครับหน้าที่ของเจ้า2อุปกรณ์เนี่ยมันก็คือทำหน้าที่ลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์เหมือนกันแหละเพียงแต่ลดอุณหภูมิในจุดที่ต่างกันหม้อน้ำก็ลดปลอกเสื้อสูบส่วนกล่องด้านล่างนี่คือจะลดอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องนะครับต่อมาดูกันที่ระบบส่งกำลังนะครับก็เครื่องยนต์เป็น6เกียร์ปกติขับเคลื่อน Final Drive หรือว่าล้อหลังด้วยโซ่และสเตอร์นะครับแต่สิ่งที่เจ้านี่มีความพิสดารกว่ารถรุ่นอื่นคืออะไรบ่อยครั้งเนี่ยเราจะเห็นภาพเนี่ยเวลาขอดูโซ่สเตอร์หน่อยเราจะมุดมาทางด้านซ้ายของรถนะครับแต่ BMF 800เนี่ยทั้ง800 GS และ800R เนี่ยจะวางชุดโซ่สเตอร์ไว้ด้านขวาของเครื่องยนต์นะครับสังเกตเนี่ยมองเนี่ยเห็นโซ่สเตอร์อยู่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็โซ่ก็ร้อยมาก็จะแปลกกว่าเขาสเตอร์หน้าก็อยู่ด้านนี้นะครับมีการรีเวิร์สกันนิดหน่อยซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพที่แปลกดีนะครับไม่ค่อยเห็นว่ามันจะอยู่ในฝั่งนี้มีน้อยรุ่นนะครับมันจะมีพวกบอนเนวิลอีกรุ่นหนึ่งที่วางตำแหน่งประมาณนี้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ Universal เขาจะวางฝั่งซ้ายกันหมดแล้วครับแต่ก็ไม่มีผลเรื่องการใช้งานอะไรนะครับมันเป็นเรื่องดีไซน์เรากลับมาที่คันนี้นะครับผมสตาร์ทรถทิ้งไว้น่าจะ10 กว่านาทีแล้วพัดลมทำงานแล้วนะครับพัดลมหม้อน้ำทำงานแล้วมาดูกันที่ท่านั่งเลยแล้วกันผมข้อไม่ดูนะครับท่านั่งเนี่ยก็คือเป็นท่านั่งของรถนักเก็ตทั่วไปนะครับหลังมีความก้มนิดนึงแต่นิดเดียวจริงๆก็คล้ายๆกันในตัว Monster 795 796 ทั่วไปแหละที่มันจะมีความหมอบอยู่นิดนึงแต่ถ้าเป็นยุโรปแขนยาวมันก็อาจจะนั่งตั้งตรงกว่านิดนึงนะครับแต่โอเคไซส์เอเชียเรานั่งก็จะประมาณนี้ความสูงของเบาะอย่าบอกว่าไม่สูงเลยส่วนสูงผม168นะครับเอาเท้าลง2ข้างเนี่ยส้นเท้าถึงพื้นทั้งคู่นะครับใน650รถญี่ปุ่นเนี่ยผมรู้สึกว่ายังต้องเขย่งเลยแต่เจ้านี่ถือว่าความสูงนี่เตี้ยเลยแหละเนี่ยส้นเท้าถึงพื้นนะครับซึ่งถ้าอยู่ในท่าสแตนด์บายเอาขาขวาขึ้นมารอเป็นเบรกนะครับมาแตะเบรกส้นเท้าซ้ายเนี่ยถึงพื้นแบบไม่ต้องสไลด์ก้นเลยถึงยังมั่นคงเลยนะก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่สูงเลยทีเดียวนะครับต่อมาในส่วนของคนซ้อนนะครับเบาะคนซ้อนตัวเนื้อเบาะเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นเบาะแบบยาวเลยนะครับแต่ก็มีความสโลปหน่อยมีความสโลปขึ้นมานะครับนิดนึงแต่ถือว่าเป็นเบาะที่นั่งสบายเลยแล้วเนื้อเบาะก็นั่งใหญ่นะครับอารมณ์ผมว่าเบาะสไตล์ที่มันเป็นยาวๆเนี่ยถ้าเกิดใครเคยนั่งในรถสมัยก่อนอย่างพวก Honda Super 4มันจะเป็นอารมณ์ที่คล้ายๆกันนะฟีลลิ่งเดียวกันเลยแหละเนื้อเบาะใหญ่ๆหนาๆนะครับซึ่งจะต่างกันในรถสมัยใหม่ที่มักจะทำเบาะเล็กๆบางๆทำให้รู้สึกว่ามันบางอาจจะนั่งไม่สบายนิดนึงแต่เจ้านี่เบาะคนขับในส่วนของคนขับอาจจะไม่หนามากนะครับบางๆแข็งนิดนึงแต่ในส่วนของคนซ้อนรู้สึกได้ถึงความนิ่มนะครับเดี๋ยวผมขึ้นมานั่งเนี่ยนุ่มเลยและอยู่ในระดับที่สูงต่างกันไม่เท่าไหร่นะครับก็ถือว่านั่งสบายพอสมควรนะครับสำหรับคนซ้อนนะครับซ้อนแล้วไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยเครียดมากเดี๋ยวผมเบิ้ลเครื่องให้ฟังหน่อยดีกว่าอันนี้เป็นท่อเทอร์มินะครับท่อเทอร์มิตัวนี้นะครับซึ่งก็สังเกตว่าเสียงเหมือนจะไม่ค่อยดังมากเพราะว่าตัวท่อแท้เนี่ยปลายเขายังใส่ไซเลนเซอร์อยู่สังเกตว่าเดินเบาเนี่ยมีความเงียบเลยผมว่าเงียบค่อนข้างจะใกล้เคียงกับท่อเดิมเลยนะแต่พอเร่งเนี่ยมันจะพอมีเสียงขึ้นหน่อย
แต่ถ้าเกิดเราไซเลนเซอร์ทันปลายออกเนี่ยเอาน็อตออกตัวหนึ่งแล้วไซเลนเซอร์ออกเลยบอกได้เลยว่าเสียงมาเป็นลูกแน่นอนแล้วเดี๋ยวเรามาฟังในตัวท่อเดิมหน่อยดีกว่าคันนี้ท่อเดิมนะครับเดินเบาอย่าบอกว่าใกล้เคียงกันมากเลยอาจจะไม่เห็นท่อนะเพราะท่อมันหลบอยู่ฝั่งนี้เวลาเร่งจริงๆท่อเดิมก็มีเสียงนะแต่ถามว่าผมว่าเสียงมันโครสไตล์กับเวลาใส่ท่อนะครับก็มันก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ถามว่าความเป็นลูกกับความเพราะเนี่ยผมว่าใส่ท่อมันก็เพราะกว่าท่อเดิมนะท่อเดิมมันจะลมแบบแหลมๆหน่อยเงียบๆแบบแหลมๆนะครับแต่ถ้าเกิดท่อแต่งมันก็จะมาเป็นลูกหน่อยแต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของท่อเนี่ยมันก็อยู่ที่ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อมันก็วางเลเยอร์วางไส้ที่เสียงมันก็จะสไตล์ต่างกันออกไปนะครับต่อมาเรามาดูกันต่อที่เฟรมกับสวิงอาร์มนะครับตัวเฟรมและสวิงอาร์มเป็นอลูมิเนียมทั้งคู่นะครับแต่การวางเฟรมที่มันเป็นมีเนียมพาดอยู่ตำแหน่งนี้นะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่ผมนิดนึงเวลาขับขี่นะครับใส่ขายาวไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ในกรณีที่คนชอบใส่ขาสั้นนี่วันนี้ผมเตรียมขาเข่าขาดมานะครับเพื่อให้แสดงให้เห็นภาพแล้วกันปัญหาเนี่ยมันจะคล้ายกันในตัว S1000WR นะครับนั่นคืออะไรนึกภาพไหมครับเวลาเราสตาร์ทรถหรือขับขี่เนี่ยเครื่องยนต์ร้อนมากร้อนจนมันแผ่ความร้อนเนี่ยมาที่เฟรมซึ่งทุกรุ่นเนี่ยมันจะมีความร้อนสะสมอยู่ที่เฟรมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งในท่าการขับขี่ถ้าเราใส่ขาสั้นนะครับสังเกตว่าพอผมหนีบเข่าทั้งสองข้างเนี่ยตำแหน่งเข่าผมจะหนีบอยู่ที่ตำแหน่งเฟรมพอดีซึ่งอยากบอกว่าถ้าไม่ใส่ขายาวหรือว่าเอาว่าเนี่ยเข่าเปิดเข่าเนี่ยมีสะดุ้งเฮือกนะครับเวลาจังหวะที่อุณหภูมิที่มันอยู่อุณหภูมิปกติเนี่ยเครื่องยนต์ร้อนแล้วมันแผ่มาที่เฟรมแล้วเฟรมมันร้อนเนี่ยซึ่งปัญหานี้ S1000 ก็มีแต่ส่วนใหญ่มันแก้ได้ในการต้องหาพวกชุดคาร์บอนหรือว่าชุดอะไรมาปิดบังความร้อนนิดนึงแต่ก็ให้ดีก็ใส่กางเกงขายาวก็จบนะครับมันเป็นรายละเอียดนิดนึงนะไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ก็นิดนึงสำหรับขาสั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ควรใส่ขาสั้นหรือรองเท้าแตะในการขับขี่นะครับใส่ขายาวอะไรยังไงมันก็ดูเท่มันดูดีกว่านะครับแล้วก็อย่าว่าแต่เกิดอุบัติเหตุเลยนะครับแค่เราขับแล้วเราเผลอไปหนีบเนี่ยก็สะดุ้งแล้วเพราะมันร้อนกลายเป็นว่าเราขับต้องขี่กลางขานะครับเดี๋ยวมองข้างหลังมาคนจะตกใจว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมต้องกลางขนาดนั้นและรายละเอียดต่อมานะครับเป็นจุดที่แปลกกว่าชาวบ้านเขาอีกแล้วหลายคนเห็นฝานี้มันคือฝาอะไรอันนี้คือฝาเติมน้ำมันนะครับซึ่งเนี่ยเวลาจะเติมน้ำมันก็ต้องเติมตำแหน่งนี้มันจะต่างกันในรถรุ่นอื่นที่ว่าเอาว่า 90% ของรถทุกรุ่นที่เราเห็นเนี่ยเราต้องเติมน้ำมันบนถังน้ำมันในตำแหน่งนี้นะครับหลายคนมองว่าอ้าวแล้วนี่ลูกใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่ถังน้ำมันหรอลูกเบลเลอร์เลยนึกว่าถังน้ำมันใหญ่นะครับอันนี้เป็นถังรองแล้วกันซึ่งถ้าเราแกะเปลือกทั้งหมดออกมาเนี่ยข้างในมันจะเป็นเรื่องของกรองอากาศไม่มีถังน้ำมันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับถังน้ำมันจะอยู่ในตำแหน่งนี้มันจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าอ้าวแล้วข้อดีมันคืออะไรถังน้ำมันอยู่ข้างใต้คนนั่งและคนซ้อนเลยหลายท่านคงสงสัยเรื่องของสาเหตุนะอ้าววางตำแหน่งนี้แล้วมันเกิดประโยชน์อะไรอยากบอกว่าวางตำแหน่งนี้กับวางตำแหน่งนี้มันต่างกันถามว่าต่างกันเพราะอะไรต่างกันเรื่องตอนเติม อันนี้ล้อเล่นนะครับเติมใช่ต่างกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่ข้อได้เปรียบที่การวางถังน้ำมันในจุดนี้มันจะได้เรื่องการวางบาลานซ์ที่จุดศูนย์ถ่วงจะต่ำลงมาอีกนึกภาพไหมครับถังน้ำมันของรถทั่วไปจะอยู่ตำแหน่งนี้เติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยน้ำหนักมันจะอยู่ด้านบนก็คือน้ำหนักมันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้แต่พอวางกดต่ำลงมาหรือวางไว้ตรงกลางนะครับอย่าว่าแต่สูงก็ต่ำเลยซึ่งการกระจายน้ำหนักเนี่ยระหว่างน้ำหนักทิ้งลงมาด้านหน้าตรงกลางและด้านท้ายเนี่ยบอกว่าต่างกันสังเกตง่ายๆเรื่องของรถยนต์นะครับถ้าเกิดใครเคยขับรถยนต์ที่เครื่องวางหน้ากับเครื่องวางหลังหรือเครื่องวางกลางที่เป็นมิดชิปนะครับฟีลลิ่งจะต่างกันอย่าบอกว่าต่างกันอย่างชัดเจนเลยไม่ใช่ว่าความจุ้ยความเท่นะไปวางเครื่องยนต์ไว้ด้านหลังคือรถส่วนใหญ่เราเห็นอยู่แล้วแหละว่าเครื่องยนต์มักจะวางอยู่หน้ารถทำให้หน้ารถจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะกดต่ำลงมาแต่ในฟีลลิ่งรถที่เป็นมิดชิปคืออะไรพวก Ferrari Lamborghini หรือว่า Toyota MRS นะครับที่เราเห็นเครื่องยนต์ที่มันอยู่ข้างหลังเราอะอันนั้นเขาจะเรียกว่าเครื่องวางกลางนะครับน้ำหนักของเครื่องยนต์จะไม่อยู่ด้านหน้ามันจะอยู่ที่กลางรถฟีลลิ่งการขับขี่อยากบอกได้เลยว่าต่างกันถ้าเกิดใครเคยขับจะทราบกันดีนะครับว่าอารมณ์เครื่องวางหน้ากับเครื่องมิดชิปมันจะต่างกันอย่างชัดเจนเลยซึ่งอารมณ์ฟีลลิ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกันซึ่งใน F800R ก็จะเป็นฟีลลิ่งที่คล้ายๆกันนะครับก็คือมันจะเป็นการเล่นเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงหรือว่าการกระจายน้ำหนักแหละการวางถังน้ำมันไว้ตำแหน่งนี้ได้จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงแล้วก็ที่สำคัญคือย้ายน้ำหนักนะครับจากด้านหน้ามาไว้ตรงกลางแทนฟีลลิ่งการขับขี่มันก็จะต่างกันโอเคอาจจะหน้าเบาๆนิดนึงแต่สำหรับมอเตอร์ไซค์อาจจะนิดนึงอ่ะผมบอกตรงก็ขับไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่อาจจะต้องเร็วหรือเข้าโค้งเยอะจริงอาจจะรู้สึกนะครับแต่ถามว่าใช้งานบนท้องถนนอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าการวางตำแหน่งน้ำหนักเนี่ยต่างกันมันก็จะต่างกันนะครับแต่อีกจุดนึงแม่มีหลายจุดจังเลยซึ่งการวางถังน้ำมันในตำแหน่งนี้นะครับสังเกตว่าที่มันจะไม่ค่อยใหญ่มากทำให้ถังน้ำมันมันเลยไม่ใหญ่ตามนะครับคันนี้มีความจุถังน้ำมันอยู่ที่15 ลิตรเท่านั้นซึ่งบางทีถ้าเรามาดูเนี่ยในตำแหน่งที่มันควรจะเป็นถังน้ำมันในรถปกตินะถ้าเห็นไซส์อย่างเงี้ย
ถังน้ำมันนี้ทุกคนจะกะได้เลยคร่าวๆว่าอย่างน้อยต้องมี18 19 20 ลิตรได้แต่พอมาวางในตำแหน่งด้านล่างเนี่ยก็คือเหลือแค่15 ลิตรนะครับแต่ถามว่าไม่ซีเรียสหรอกรถหัวฉีดยุคใหม่200 โลเติมทีก็ปกตินะครับต่อมาผมพามาชมกันต่อช่วงล่างนะครับโชคหน้าสังเกตเห็นเด่นชัดเจนเลยว่าเป็น telescopic upside down นะครับซึ่งจุดเนี้ยจะต่างกันในโฉมเก่าอีกจุดหนึ่งโฉมเก่าอ่ะมันจะเป็นโชค telescopic ธรรมดานะครับที่กระบอกอยู่ด้านล่างและแกนอยู่ด้านบนซึ่งจุดเนี้ยถือว่าเป็น minor change หลักๆเลยนะครับของโฉมใหม่กับโฉมเก่าบางคนบอกว่าโฉมใหม่เนี่ยแรงม้าเพิ่มขึ้นมาบางคนยังไม่ค่อยสนใจตัวนั้นเพราะมันเพิ่มไม่กี่ตัวแต่พอในโฉมเก่าเป็นโฉมใหม่เนี่ยโฉมใหม่ได้ upside down มันเลยทำให้ดูดีและหล่อขึ้นแล้วมันหนึบขึ้นนะครับณตัวรถนะครับมีกันสะบัดติดมาจากโรงงานเลยอยู่ใต้ตำแหน่งแผงคอล่างนี่นะครับก็วางตำแหน่งเดียวกันในตระกูล S1000 XR เลยแหละอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับมาดูที่ระบบเบรกนะครับปั๊มหน้าเป็น Brembo 4 พอร์ตนะครับเป็นจานคู่เป็นปั๊มคู่นะครับแล้วก็ขายึดปั๊มเป็นแบบ Radiant Mount นะครับก็สมศักดิ์ศรีมันแหละจานก็เป็นจานคู่นะครับขนาดยางหน้า120 70 17นะครับก็ถือว่าปกติไปดูกันที่ส่วนของล้อหลังนะครับล้อหลังวันนี้มาอยู่กันที่ฝั่งซ้ายนะครับปั๊มหลังเนี่ยก็เป็น Brembo เช่นกันนะครับเป็นพอร์ตเดียว1พอร์ตโตนะครับจานเป็นจานเดี่ยวอยู่ฝั่งนี้นะครับระบบเบรก ABS พื้นฐานเป็นมาตรฐานนะครับขนาดของยางนะครับ180 5 ZR 17นะครับก็หน้าหลัง17เท่ากันก็ถือว่าพื้นฐานปกติทั่วไปนะครับสวิงอาร์มด้านหลังเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นดับเบิลสวิงอาร์มนะครับก็สวิงอาร์มปกติโชคหลังนะครับวางแบบแนวเฉียงตำแหน่งนี้นะครับสามารถปรับได้ตำแหน่งนี้แล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับกับรายละเอียดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมว่าค่อนข้างสะดุดตาและเตะตานะครับคือเรื่องของ performance ที่ BM ให้มาในรถเดิมเลยคือ coreท่อ header นะครับสังเกตว่าถ้าเรามาดูเนี่ยคอท่อเป็น2สูบเรียงนะครับก็คือเป็น2สูบยิงยาวมาเลยมารวมกันตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็พาดออกไปด้านซ้ายนะครับก็ดูแล้วไม่ผิดแปลกอะไรแต่ถ้าเรามาดูในตัวรถที่เป็น2สูบเรียงอย่างเงี้ยมักจะเห็นคอท่อที่โอเคมันแยกกันมาแหละ2สูบด้านหน้านะครับแล้วก็มารวมกันตำแหน่งนี้แล้วก็ค่อยรวมกันเป็น1ออกข้างไปแต่สังเกตว่าความยาวของ header อารมณ์เหมือนพวก head sink นะครับคือความยาวเนี่ยเป็น head ใหญ่ยาวมาเลยพาดถึงค่อยมารวมกันตำแหน่งนี้นะครับซึ่งถามว่าอารมณ์เนี่ยไม่น่าจะมีท่อฟูขายนะรุ่นนี้ก็คือนะตัว header เดิมเพราะนั่นเป็น header ที่มันเป็น performance สูงแล้วนะครับส่วนใหญ่อารมณ์แบบพวก2สูบจริงๆไม่ค่อยมีผลหรอกส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนคืออาจจะไม่ได้เปลี่ยนขนาดให้มันใหญ่ขึ้นแต่เปลี่ยนขนาดของความยาวของ header ให้มันยาวขึ้นนะครับในจุดที่มันรวมกันซึ่งเจ้านี้ก็ถือว่ายาวเหลือๆแล้วแหละแล้วก็มันรวมออกด้านข้างนะครับซึ่งงบในการแต่งหาท่อ slip on ใส่ก็ได้ performance เพิ่มนะเพราะว่าของ header มันดีอยู่ละในส่วนของหน้าปัดเรือนไม้นะครับก็ค่อนข้างเรียบง่ายไม่มีอะไรเลยวัดรอบนะครับความเร็วแล้วก็พวกนาฬิกาจับทิศไฟตำแหน่งเกียร์นะครับระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นแล้วก็พวกไฟเตือนทั่วไปอยู่ตำแหน่งนี้นะครับก็เรียบจริงๆเรียบจนไม่รู้จะอธิบายเลยนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเรือนใหม่วันนี้ผมก็พามาชมเรื่องราวโดยประมาณนะครับกับ BMW F800R สำหรับคนที่อยากเสนอข้อมูลหรือเสริมข้อมูลอะไรแบ่งปันกันใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel D Big Bike ได้เลยนะครับเรื่องราคารถใหม่ลองเช็คที่หน้าเว็บได้เลยนะครับรู้สึกอยู่ประมาณ 400,000 ปลายๆนะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ส่วนของราคารถมือสองเนี่ยสามารถดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า F800R มือ2คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับซึ่งราคาณปัจจุบันที่ผมถ่ายอยู่ก็ไม่ข้าม 300,000 แล้วนะก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้พอสมควรเลยในราคามือ2ที่มันไม่สูงมากนะครับโอเคถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe YouTube Channel D Big Bike ด้วยขออภัยที่พูดเร็วไปหน่อยเพราะเมมกล้องผมจะเต็มแล้วนะครับเลยขออนุญาตรัวไปนิดนึงวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ